เราจะมาดูสโนว์ตกกันนะคะ อันนี้ตอนที่พายุหิมะคือแบบกันนะมีไม้เซลฟี่ดูขาวไปหมดเลยขาวไปหมดเลยขาวไปหมดเปียกด้วย อันนี้คือวิวด้านหลังโอเคดูสวยมากสวยรองเท้าน่าเกลียดโคตรสวยเลยดูหนาวเนี่ยไม่ใช่ว่าเนี่ยไม่หนาวเดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคนโทรศัพท์ฉันจะพังไหมโดนหิมะตกสุดๆเลยค่ะอะไรเปียกไปหมดเลยนะคะดูค่ะอัดไว้ให้ย่าดูหิมะตกเหมือนฝนตกอ่ะดูนะชอบอันนี้คือวิวด้านหลังไว้เจอกันบ๊ายบาย